หลวงพี่ครับขอแอบถามนิดนึงทำไมถึงมีพญานาคตรงนี้พี่หลวงพ่อนิมิตมานะฮะดีแวะมานะบอกว่าเพิ่งสร้างใหม่นะสวัสดีทุกคนนะครับอีก2 นาทีเก็บกล่องนะใหญ่โตสีสันสวยงามครับที่เพชรบุรีครับพี่ที่เพชรบุรีวัดถ้ำแจงฮะวัดถ้ำแจงสวยงามฮะสวยงามที่เพชรบุรีครับพี่วัดถ้ำแจงครับด้านหลังเป็นองค์พญานาคองค์เล็กเนาะจะเอากล้องส่องให้ดูด้านบนนะพี่โอ้โหแต่สีสันยังใหม่เลยยังใหม่ยังสวยงามเลยอะองค์ใหญ่มากครับพี่อนุโมทนาสาธุทุกคนครับพี่อีกองค์พ่อปู่พญาศรีเพชรคีรีมหามุนีศรีสุโธนคราชนะฮะขอพรเผื่อทุกคนนะฮะขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะความเจริญสังเกตว่าเขาจะมีช่วงโค้งนะครับเป็นช่วงโค้งที่เป็นอุโมงค์นะที่โค้งที่เป็นอุโมงค์จะมีทั้งหมด9ช่วงนะเมื่อกี้ฟังจากหลวงพี่บอกมานะฮะเราก็เดินให้ครบทั้ง9ช่วงนะฮะงานสวยพี่งานสวยเลยห้ามปีนนะเห็นป้ายอยู่ห้ามปีนนะสถานที่ยังสวยและอยู่เขาเรียกข้างๆเขาเลยอะข้างๆเขานะพี่ต้องอย่างงี้ขอบคุณหัวใจส้มนะจ๊ะอุ้ยผมเพิ่งสังเกตก็มีพวกเหรียญบาทเหรียญสลึงนะฮะเหรียญสลึงเหรียญ10วางตามเกล็ดเต็มไปหมดเลยฮะเพิ่งเห็นเหมือนกันมาเรามาลอดช่องที่1กันนะครับเพชรคีรีจะปู่ชิตาองค์พ่อปู่ปกปักรักษาชีวิตรุ่งเรืองโอเคไปลอดช่องที่1นะอันนี้ลอดช่องที่2มหาลาโภโชตวันตังการเงินมั่นคงการงานมั่นคงป่ะนี่นะฮะเราก็จะเดินยาวไปมีทั้งหมด9ช่องนะพี่มีทั้งหมด9ช่องนะฮะแล้วก็ลอดช่องที่3นะฮะนะมะพะทะประสบสัพพโชคชัยมีชัยชนะทุกสิ่งลอดช่องที่4นะฮะจะพระกะสะความรักยั่งยืนสมหวังทุกประการพุทธสังมิครอบครัวอุดมสมบูรณ์พูนสุขทุกเวลาป่ะตอนนี้เราเหลือลอดช่องที่6นะลอดที่6ช่องก็จะเป็นเดินง่ายๆนะเราก็หลบแดดไปเรื่อยๆนะฮะนี่นะครับตอนนี้เราอยู่เขาเรียกว่าในช่วงของตัวเนาะช่วงลำตัวของพญานาคนะลอดช่องที่6นะครับนะมะอาอุสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวเนี่ยสังเกตเรื่อยๆนะตามเกล็ดพญานาคนะตามเกล็ดองค์พญานาคก็โอ้จะมีเหรียญอยู่แทบจะทุกเกล็ดเลยนะเขาสามัคคีกันจังเลยฮะเขาลงเกล็ดละ1เหรียญนะที่เห็นนะรอบๆนี่นะฮะให้ดูตรงกลางลำตัวนะพี่งานสวยอยู่เลยฮะเราลอดช่องที่7กันต่อดีกว่าเราเกิดวันที่7นะเราขออธิษฐานตรงนี้ลอดช่องที่7นะฮะนี่คนยังน้อยอยู่เลยทุกคนก็ยังเป็นที่ยังไม่ได้โปรโมทนะฮะลอดช่องที่7นะฮะณชาลีติทรัพย์สมบัติเงินทองไหลมาเนืองนองสาธุเป็นช่องที่ผมโปรดปรานในเลขนี้นะเป็นเลขวันเกิดพอดีนะเกิดเมื่อวานนะพี่ช่วงโค้งเนี่ยผมส่องแสงพอดีเลยแสงบางพระอาทิตย์พอดีนะอันนี้ดูงานนะลอดช่องสิงคโปร์นี่ฮะเดี๋ยวลอดช่องให้ดูเลยงานสวยงามนะดีนะอากาศดีอากาศร้อนดีอะ อากาศร้อนดีนะไปเราเดินต่อสถานที่นี้ก็จะมีแค่นี้นะไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่หมายถึงพื้นที่ใหญ่แต่ของที่เดินยังไม่เยอะนะฮะอันนี้ลอดช่องที่8นะฮะนะโมพุทธายะธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองนะฮะสาธุไปแล้วเราก็ไปช่องที่9เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านหน้าชัดๆนะพี่ๆรอสักครู่ลอดช่องที่9นะฮะสิทธิลาโภนิรันตลังสำเร็จสมปรารถนาตั้งใจหมายทุกสิ่งสับไปเดี๋ยวเราที่เพชรบุรีครับพี่ที่เพชรบุรีครับเป็นสถานที่องค์พญานาคสร้างใหม่นะพี่เดี๋ยวผมอ่านชื่อให้อีกรอบนะขออภัยเมื่อกี้ผมอ่านชื่อแล้วชื่อยาวนะผมจำไม่ได้ จำไม่ได้นะอันนี้เป็นวิวรอบๆนะแบ็กกราวด์เป็นภูเขานะครับพี่ขอบคุณมากๆนะฮะ
ขอบคุณสำหรับการส่งหัวใจส้มนะจ๊ะเข้ามาร่วมทีมด้วยกันนะอันนี้เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะนี่เราวนมา อันนี้นะฮะองค์พ่อปู่มหาศรีเพชรศิริมหามุนีศรีสุโธนคราชนะนี่ชื่อเต็มๆนะชื่อเต็มๆขององค์ท่านนะเดี๋ยวเขาพามาไหว้พระกันนะเสริมสิริมงคลเมื่อวานมันเกิดนะแล้วเราก็ไม่ได้ตักบาตรตอนเช้าด้วยก็เลยพามาไหว้องค์พระนาคราชละกันนะฮะตรงนี้จะเป็นเต็นท์ที่เขาจำหน่ายใบายสีนะครับจำหน่ายใบายสีแล้วก็ดอกไม้ทูบเทียนมีลอตเตอรี่มาด้วยนะฮะแสดงว่าน่าจะมีคนถูกนะซึ่งประวัติผมไปถามคร่าวๆก็คือเจ้าอาวาสนะเขาก็นิมิตมานะว่าให้สร้างองค์พญานาคนะแล้วก็อุโบสถนี่ฮะอุโบสถก็ยังไม่สร้างนะพี่ที่เห็นก็คือเป็นองค์พระประธานนะตอนนี้เห็นวัดถ้ำแจงยังมีแค่องค์พระประธานนะพี่ซึ่งตัวอุโบสถเขายังขอเชิญร่วมทำบุญสร้างอุโบสถอยู่นะฮะแล้วก็ด้านตรงเต็นท์นั่นเป็นร้านค้าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นร่มให้ยืมนะพี่แค่นี้เลยฮะแล้วก็เป็นลานจอดรถรอบๆมีแค่นี้เลยสถานที่หลักๆนี่จะอยู่ใกล้ๆตรงนี้ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะพี่ตรงนี้เลยเป็นทางเหมือนเราขับเข้าอำเภอเลยอะซึ่งถ้าเรามาคนเดียวเมื่อกี้ถ้าเรามาแบบเดียวๆคือไม่เจอแน่นอนนะไม่เจอแน่ๆไม่เจอแน่นอนเลยอันนี้น้าพามานะสถานที่นี่ยังเป็นสถานที่ใหม่ๆกิ๊บๆเลยนะแบบเพิ่งสร้างนะพี่โฆษกกล่าวมาเมื่อกี้ก็คือเป็นปีนี้เลยนะ2566เลยนะพี่ที่เขาสร้างนะฮะก็คือถ้าใครมาที่นี่ก็เขาให้อธิษฐานนะฮะเริ่มจากด้านหลังนะฮะด้านหางนะฮะแล้วเราก็ลอดนี่นะผมขออ่านชื่ออีกรอบนะคาถาบูชาพญาศรีเพชรคีรีมหามุนีนินปานศรีสุดโทนาคราชนะเพื่อมาขอเรื่องโชคลาภนะหน้าที่การงานการค้าขายนะฮะพวกทูบก็เป็นตามศรัทธานะฮะก็มีผ้าแดงให้เขียนเมื่อกี้นะที่เราอธิบายว่าให้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะแล้วก็พรที่ขอแล้วก็เป็นชุดบายสีชุดเล็กนะฮะชุดเล็กพี่ดูราคาเอานะฮะแล้วก็อ๋อนี่มีชุดใบสีนี่มีรับเหรียญด้วยนะฮะรับเหรียญกลมด้วยรับเหรียญพ่อปู่ด้วยนะฮะถ้าเป็นชุดใบสีชุดกลางนะอันนี้ชุดใหญ่จะเป็นนี่จะเป็นรับแหวนพ่อปู่ด้วยเดี๋ยวดูมีตัวอย่างไหมขอดูตรงนี้นะถ้าเราใบสีชุดใหญ่นะสวยไหมเป็นแหวนมี2ขนาดเป็นองค์ใหญ่โอเคเป็นองค์ใหญ่แล้วก็เป็นองค์เล็กสำหรับผู้หญิงเนาะไปเราดูอีกฝั่งเขาแปะป้ายไว้ว่ายังไม่อนุญาตให้ร้านค้าทุกชนิดนำสิ่งของมาขายภายในวัดนะฮะตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างและจัดระเบียบร้านค้านะครับตอนนี้เขากำลังจัดระเบียบนะฮะมาดูวิวด้านนี้นะด้านนี้จะเป็นห้องน้ำทางไปห้องน้ำกรุณาเปลี่ยนรองเท้าหน้าห้องน้ำโหห้องน้ำดูใหม่นะอันนี้สุขาชายสุขาหญิงเดี๋ยวดูก่อนโอเคไม่มีคนเราส่องได้วัดชื่อวัดถ้ำแจงครับพี่วัดถ้ำแจงครับจังหวัดเพชรบุรีอะห้องน้ำดูใหม่สร้างใหม่ๆเลยอะพี่ใหม่สะอาดอย่างกับห้องน้ำห้างเลยมาทำบุญเยอะๆเลยพี่โชคดีนะครับใช่ครับพี่ครับขอถามนะครับทำไมที่นี่ถึงมีพญานาคอะพี่มันมีขออนุญาตถ่ายหน่อยนะพี่นะมีถ้ำอยู่ตรงนี้มีถ้ำเราเข้าไปได้ไหมก็ต้องติดต่อกับทางมีถ้ำพญานาคเพราะว่ามีพญานาคอยู่ว่างั้นหรอครับแต่เราเดินเข้าถ้ำไม่ได้ใช่ไหมพี่ต้องไปขออนุญาตใช่ไหมต้องขออนุญาตครับเขาว่าไปทางไหนเข้าทางไหนได้เข้าไปด้านไหนฮะมีอะไรอยู่ที่นั่นเยอะหรอครับอันนี้เรียกว่าเขาอะไรครับพี่เขานางพันธุรัตน์ครับเขานางพันธุรัตน์ครับเนี่ยศาลแม่พันธุรัตน์ก็คือเขาด้านหลังก็เป็นเขาพันธุรัตน์เลยชื่อเดียวกันนะอันนี้เขาล็อกด้านหน้าไว้นะเขาล็อกด้านหน้าไว้เราส่องอยากทราบประวัติเลยอะข้างในนางพันธุรัตน์จะเป็นองค์ยักษ์นะฮะเป็นองค์ยักษ์ประมาณนี้อันนี้เราเจอป้ายเพิ่งจะเจอป้ายนะของจริงปะป้ายก็ยังสร้างได้แค่นี้เองนะอันนี้คือป้ายนะพี่เนี่ยได้แค่นี้เองแต่งงว่าเขาทำเป็นสไตล์เสาโรมันเฉยเลยนะโอเคป้ายเดี๋ยวเราลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเราขึ้นใหม่นะฮะเดี๋ยวเราขึ้นใหม่